ชอเอาละครับสวัสดีทุกท่านสลามมาทำเสียงสมาธิเอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะคุณผู้ชมรายการลาเฟอร์ชาแนลเรื่อง3นะอยู่กับสลามแรนเชอร์แปลว่าอะไรฮะมันเป็นเกมเกี่ยวกับสลามนะเท่าที่เห็นนะฮะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเห็นอย่างนี้ก็เสียตังค์ใช่ไหมเนี่ยไม่อยากจะพูดนะฮะว่าเรามีการลงทุนเกิดขึ้นนะฮะไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะเริ่มมาก็นิวเกมฮะอันนี้ที่จริงมันไม่ใช่ไอดีผมนะเป็นไอดีน้องผมนะเป็นรสนิยมไม่ใช่อย่างนี้นะตั้งชื่อเกมตั้งชื่อเกมหรือตั้งชื่อผม LOL แล้วอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้คือตัวต้องเลือกแอดเวนเจอร์เรื่องมันเป็นยังไงฮะเล่าหน่อยมันเป็นเรื่องของผู้หญิงคนนี้นะคะ ผู้ ได้ หญิง เข้ามาในโลกของเพื่อเอาอาหารให้กับสัตว์แล้วก็เอาอุจจาระของมันเนี่ยคือให้มันกินแล้วขี้ออกมาแล้วเอาขี้ไปขายอีกทีใช่ เกมนี้นะฮะเรียกได้ว่าเป็นการจำลองเศรษฐกิจนะฮะด้านการอุจจาระเราจะไปเริ่มกันเลยนะฮะ Casual Adventure หรือว่า Friday Rush มันต่างกันยังไงโอ้อันนี้นี่ไปไกลท่านผู้ชมมาเกมนี้นี่หนักเอาเรื่องเดี๋ยวนี้ผู้ชมฮะเห็นสีสันที่เกิดขึ้นไหมฮะอันนี้ผม ไม่ใช่คอมไม่แรงนะกับปรับกราฟิกเต็มแล้วนะอันนี้คือกราฟิกเต็มแล้วนะเมื่อกี้ไม่ได้อ่านลืมเขาบอกว่าให้ขยับฮะ WASD ครบเอาดิขยับแล้วนี่เฮ้ยโดดสูงมากผู้ชมผมรู้สึกเหมือนผมอยู่ในเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรอันนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยคลิกขวาแล้วด้วยท่านผู้ชมอันนี้น่าจะเป็นสายลมแห่งขี้นะฮะเอาไว้เก็บนะฮะเท่าที่ดาวเนี่ยมันจะต้องเก็บตัวนี้ได้เฮ้ยได้เหรอเขาบอกว่าอะไรฮะเนี่ยอู้เจ๋งเดี๋ยวไปเลยไอ้หนุ่มรอรับมีกระสุนหมดนะอันนี้อะไรเฮ้ยเข้าได้ไหมเข้าได้ด้วยคุณผู้ชมครับอันนี้คือเขาบอกให้ press E แล้วก็จ่ายตังค์จ่ายฮะเรียบร้อยไม่รู้อะไรเลยเนี่ยอันนี้คืออะไรฮะเนี่ยอันนี้ต้องเก็บใช่ไหมฮะอย่างนี้ใช่ไหมใช่ครับแล้วมันออกไม่ได้ฮะเนี่ยเวลาผมเดินทะลุได้งั้นผมลองอย่างนี้อ๋อเอาเทคโนโลยีครับท่านผู้ชมฮะเมื่อกี้อะไรแล้วอันนี้คืออะไรแล้วถ้าอย่างเงี้ยโอ้โหเราสามารถเก็บสลามได้ถึง4ตัวกันเลยทีเดียวอันนี้คือให้เก็บให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ยคุณต้องหาอาหารมาให้มันนะฮะนี่ฮะนี่คือพอร์ตของมันนะพอร์ตเนี่ยคือนั่นนะคือขี้หมูอันนี้เราได้โอ้โหแล้วขายตรงไหนฮะเนี่ยขวยเดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์นะอันนี้เราจะได้มาทั้งหมด8 ยูโรหรือเปล่าปึ๊บใส่เข้าไปฮะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมเราใส่นะทีนี้นี่เราได้มาแล้วนี่8 ยูโรนะเห็นซ้ายล่างนะแล้วเฮ้ยมีเลือดแล้วก็มีพลังด้วยนะแปลว่า
แล้วเราดูดไอ้นี่ออกมาได้ไหม แล้วคุณก็ไม่ถูก อ๋อเราก็เดินออกมานะเข้าใจแล้วมันสนุกยังไงฮะเนี่ย คุณต้องคิดว่า อันนี้เป็นโอเพนโวโอ้งั้นวันนี้พวกเราได้เล่นเกมโอเพนโวกันสนใจนะท่านผู้ชมเราจะเริ่มด้วยการลนทางโอ้โหเมื่อกี้เป็นฝูงเฮ้ยเอาตัวนี้ดีกว่าเอาตัวนี้ดีกว่าปึ๊กเฮ้ยมันกินได้โอ้เฮ้ยขี้ได้แล้วฮะท่านผู้ชมฮะเราได้ขี้มาแล้วไปฮะไปเฮ้ยขี้เต็มเลยกินไปกินให้หมดเลยอ๋อนี่เป็นแปลงแครอทครับท่านผู้ชมฮะผมเริ่มฉลาดขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะผมได้หลายอย่างนะฮะไม่อยากจะพูดนะฮะเนี่ยแต่ขี้นี่เต็มตัวเลยนะเราได้ขี้มา6 ก้อนนะท่านผู้ชมฮะโอ้โหผมอยากเก็บไปเลี้ยงสักตัวหนึ่งอ่ะมันมีตัวแรงกว่านี้ไหมเนี่ยโอ้บ๊ายบายโอ้โหเบสิกแล้วมันตายได้ไหมฮะทางเอานะฮะเกมนี้ใช้ได้นะใครสนใจเล่นนี่ราคาเท่าไหร่อ่ะอันนี้อะไรอันนี้ใช่ทาวะเฮ้ยผมรู้สึกเจ็บยาการส่วนผสมคืออะไรเฮ้ยเดี๋ยวนี่คุณผมโดนหลอกมันหลอดมากอย่าเข้าใกล้นี่มันของผมเอ้ยขนลุกคุณผู้ชมเมื่อกี้ขนลุกมันแย่งขี้ผมหมดเลยขี้ผมเอาไปเลยเดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปปล่อยฮะบ๊ายบายผู้ชมฮะเดินทางกันต่อดีกว่านะฮะผมไม่รู้นะผมไม่เคยเห็นเกมนี้มาก่อนเลยนะแต่น้องผมมันค่อนข้างดังเรามีใครแคสจบไหมฮะมีใครแคสจบไม่มีด้วยแล้วช็อกเลยเฮ้ยอะไรอ่ะผมได้ชิคกดูมาฮะอาหารได้ใครอันนี้อะไรอ๋อนี่เป็นแมปนะคุณผู้ชมเราเลือกเกิดได้ไหมเนี่ยโอ้ชิคกดูผมด้วยชิคกดูฉันเลือกนายชิคกดูตายแล้วฮะท่านผู้ชมฮะเกมนี้มันโหดร้ายกว่าที่คุณคิดนะฮะเฮ้ยเราควรจะดูดมันกลับไปเล่นที่บ้านดีกว่าไม่ใช่เฮ้ยอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้คือเอาไปแล้วได้อะไรฮะเนี่ยตามปกติตอนนี้ประมาณบ่าย 3เลยเดี๋ยวเราจะเดินกลับบ้านกันนะฮะท่านผู้ชมครับรู้แน่เชี่ยวชาญแมปปะโถยิงเนี่ยเกมเนี้ยบ้านอยู่นู่นโอเคเดี๋ยวเราจะไปทางลัดนะท่านผู้ชมเฮ้ยนึกว่าว่ายน้ำได้มันจัดมาไอ้น้องจัดมาเอาอาหารไปเลยใช้ตัวล่อไม่ตัวล่อไม่ได้ผลนะท่านผู้ชมฮะช่วยด้วยฮะท่านผู้ชมเฮ้ยดูดไม่ได้ด้วยอะไรวะอันนี้คืออะไร
แล้วผมทำอะไรเขาได้ไหมฮะแล้วเขาต้องการอะไรฮะเนี่ยแล้วผมตีนนะอ๋อผลไม้โอ้โห คุณต้องไม่ผ่าน จัดมาไอ้น้องโอ้ท่านผู้ชมผมมีสกิลที่ไม่เหมือนใครท่านผู้ชมอย่าดูถูกชิบหายท่านผู้ชมเอ้ยท่านผู้ชมฮะผมไม่มีทางเลือกผมอาจจะต้องจัดการกับมันจัดมาเลยเจอสกิลโอเวอร์วอชเฮ้ยโอ้ว้าวโอ้โคตรกากไม่อยากจะพูดทำได้แค่เนี้ยโอ้ผู้ชมมันเล่นยังไงวะเนี่ยจะกลับบ้านยังไงอะฮะมันมีทางออกอะโอเคฮะท่านผู้ชมฮะจัดมาผมเจอทางออกแล้วท่านผู้ชมยิงไม่กะโอ้สุดจับสแกร์ท่านผู้ชมโอ้ผมเจอทางออกแล้วท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงผมจะดูดมาให้หมดเลยฮะณจุดนี้ไปเลยปิกาจูทางไหนเอ่ยอันนี้นะโอ้ไม่ใช่ฮะท่านผู้ชมฮะน่าจะต้องเอาคีย์จากตัวนู้นนะฮะถ้าให้เดานะฮะซึ่งเราไม่มีอาหารให้มันนะฮะเราก็ต้องไปก่อนทางนี้เนี่ยโอ้โหยาวอ่ะทีเนี้ยเฮ้ยอะไรเอ่ยอันนี้อะไรเนี่ย SE นะฮะอ๋อผมไม่อ่านนะขี้เกียจอันนี้อะไรเอ่ยไม่ต้องสนใจด้วยอ๋อก็ดีแล้วทางมันโหดขนาดนั้นแหละโอ้ทุกคนก็ฆ่าผมได้ไม่ใช่แล้วผมจะกลับบ้านยังไงฮะเนี่ยปีนเขาไปทางนู้นเลยไงโอ้ท่านผู้ชมไม่ช่วยผมเลยเนี่ยคนลุกจะไล่ มันจะลงไปทางไหนเหรอ โอ้ว้าวไม่บอกผมอ่ะนี่เรามาดินแดนใหม่อีกันท่านผู้ชมเราได้หลายอย่างกลับบ้านนะฮะผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีคนสนใจนะฮะอาจจะเป็นสไตล์ของเกมเฮ้ยผมว่าเล่นไปเล่นมาผมเริ่มติดแล้วอะเนี่ยหนุกนี่เหมือนกันนะแต่มันหลอดเนี่ยไม่รู้ดิมีอคติกับสลาวอะไม่ได้อยากจะดราม่านะแต่ว่าโอ้โหเยอะมากเก็บไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันแทงผมเต็มตามมาบ้านกลับมาบ้านไปบ้านด้วยกันเลยเราจะจูงนายไปเองไอ้หนุ่มฉันขอตั้งชื่อให้นายว่าจิมมี่ไม่จิมมี่ใจเย็นจิมมี่อย่าเพิ่งขี้แตกจิมมี่เราถึงบ้านแล้วนายอยากได้ห้องไหนจิมมี่ไม่จิมมี่นี่ไม่ใช่ห้องจิมมี่โอ้จิมมี่มันดุร้ายผมต้องส่งคู่ต่อสู้ไปจัดการกับมันจัดการเลยจิมมู่ไม่สามารถจัดการจิมมี่ได้เพราะจิมมู่กำลังขี้อยู่จิมมู่อ๋อมันไม่ใช่ขี้มันคือไก่จิมมู่นี่แกคลอดลูกจิมมู่ได้คลอดลูกกับจิมมี่โอ้ my gosh เราไม่รอดแล้วจิมมู่มานี่เลยจิมมี่อย่าทำจิมมู่ท้องเข้าไปซะเอ้าเดี๋ยวนี่แกขังฉันนะจิมมู่ไม่จิมมู่โอ้ไม่ผมไม่ได้ถูกขังแกตั้งหากจิมมู่เดี๋ยวจิมมู่มีพลังเยอะมากเลยอะจิมมู่เข้ามาเลยเข้ามาอยู่กับผมปึ๊กเฮ้ยนี่มันบ้าไปแล้วจิมมู่โอ้จิมมู่โอ้งั้นเอาจิมมู่ไม่จิมมู่มาห้องอื่นมาโอ้จิมมู่มาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วทำไมจิมมู่มันเดินหาห้องเองเลยป่ะฮะ ไม่อะมันก็ โอเคเข้าคอกไปจิมมู่มาอยู่กับเพื่อนๆโอ้จิมมู่ไม่นี่มันจิมมี่เลยแล้วจิมมู่อยู่ไหนอ๋อจิมมู่สวัสดีเดี๋ยวนี่มันไม่ใช่จิมมู่เลยเข้าไปเลยจิมมู่หมายถึงใช่โอ้ผู้ชมจิมมี่อยู่ในกำมือของผมแล้ว
ไล่บายเอ้ยเดี๋ยวห้องหนึ่งมันอยู่ได้แค่2 คนเองเหรอยิงเกินจิมมี่รู้สึกไงบ้างสปอยหน่อยจิมมี่พูดไม่ได้แล้วฉันจะให้ขี้ได้ถ้านายพูดอีกไม่กินถ้ามันกินขี้นี่มันจะกลายเป็นไอตัวพวกนั้นเนาะเดี๋ยวไอ้นี่หน้าคุ้นตกใจหมดนึกว่าไปออกไปโอ้โหไม่โอ้เดี๋ยวครับโอ้แล้วผมจะฆ่าใครกันโอ้ไปโยนลงทะเลโอ้คุณผู้ชมมีคนพยายามต่อสู้กับผมไม่ได้ใช่ไหมโอ้มันกินด้วยเหรอออกไปเฮ้ยไม่ได้กินพูดเต็มอยู่เนี่ยเซียนไม่อยากจะพูดเก็บเนี่ยเราขายไงนะอ๋อนี่ท่านผู้ชมเราได้ตังค์มา160นะฮะเราจะเอาไปซื้อของซึ่งกลับเข้าบ้านก่อนโอ้นี่เราเป็นผู้หญิงลืมไปเลยมีจดหมายส่งมาสวัสดีผมไม่อ่านนะจดหมายนะอ่านกันเองแล้วกันเขาบอกว่าไงฮะสรุปมาเลยเราเป็นเรามีประวัติอะไรอย่างนี้ได้หรอเดี๋ยวอ๋อนี่มันก็สามารถขี้ได้เหรอที่ไม่มีอาหารให้มันเลยนะทำไมแล้วเขาผมจะทำไงกับเขาอ่ะแล้วทำไงเกมนี้มันเลวร้ายสุดๆนะท่านผู้ชมผมมีตังค์ไม่พอท่านผู้ชมโดเนทมาฮะใครสนใจโดเนทมาได้นะเกมนี้มันก็ประมาณนี้นะฮะใครถูกใจก็ไปหาโหลดกันนะถูกไหมผมเกลียดว่ารู้สึกถึงความแฮแถวนี้เลยฮะงั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์และซับสไครต์กันด้วยนะให้จิมมี่พูดปิดคลิปแล้วกันเขาไม่รอดแล้วจิมมี่ได้เป็นสายพันธุ์ใหม่เป็นดับเบิลจิมมี่เฮ้ยมันเหมือนหน้าตามันเหมือนกันทุกตัวนะเพิ่งเห็นนะมันก็บางตัวมันหลับตามันทำอะไรกันอยู่อ่ะมันไม่ได้ผสมพันธุ์เฮ้ยเราขอจบไปด้วยภาพจบไปด้วยภาพสวยๆงามๆนะฮะจีครับทุกคนเฮ้ยมึงโจมตีผมจัดมาเจอสกิลฉันเข้าไปปึ๊กเดี๋ยวปึ๊กจัดมาเลยนุ๊กมาคอมโบที่จริงมันควรจะจบได้แล้วไปฮะ